ก่อนที่การเวลาจะพาโลกเดินทางมาถึงอารยธรรมมนุษย์ยุคปัจจุบันโลกใบเดิมใบนี้เคยเป็นบ้านของมนุษย์โบราณผู้สร้างและทิ้งร่องรอยอันเป็นมรดกชิ้นสำคัญไว้ให้เราได้เรียนรู้แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ได้ทิ้งปริศนาโบราณที่แม้ในปัจจุบันยังไม่สามารถหาคำตอบได้ไม่ว่าจะเป็นเสาโอเบลิสที่ยังสร้างไม่เสร็จแห่งอียิปต์โบราณประติมากรรมหินลึกลับแห่งสุลาเวสีโถงกษัตริย์อาเธอร์แห่งคอร์นวอลหรือวงหินปริศนาแห่งโมร็อกโกคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปเจาะลึก10ร่องรอยปริศนาที่มนุษย์โบราณทิ้งไว้ให้โลกไขคำตอบจะมีสถานที่ไหนและลึกลับขนาดไหนไปร่วมติดตามพร้อมๆกันครับ1. เสาโอเบลิสที่ยังสร้างไม่เสร็จเสาโอเบลิสที่ยังสร้างไม่เสร็จคือแท่งหินแกรนิตขนาดมหึมาจากยุคอียิปต์โบราณซึ่งตามธรรมเนียมแล้วเสาโอเบลิสมักจะถูกยกขึ้นตั้งตระหง่านเป็นคู่บริเวณหน้าทางเข้าวิหารมีลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมทรงสูงส่วนยอดแกะสลักเป็นรูปพีระมิดขนาดเล็กหุ้มด้วยทองคำเปลวเพื่อสะท้อนแสงอาทิตย์แต่ทว่าเสาต้นนี้กลับไม่เคยได้ทำหน้าที่นั้นเชื่อกันว่าราชินีฮัตเชปซุตทรงมีพระราชโองการให้สร้างเสาต้นนี้ขึ้นมาเพื่อนำไปประดิษฐานไว้ที่วิหารแห่งอามุนในคานักแต่ในระหว่างการสกัดหินเกิดข้อผิดพลาดที่ทำให้เสานี้มีตำหนิขนาดใหญ่จึงต้องถูกล้มเลิกไปอย่างน่าเสียดายหลังจากถูกฝังอยู่ใต้ผืนทรายมานานหลายพันปีมันถูกค้นพบอีกครั้งในช่วงต้นศตวรรษที่20ปัจจุบันเสานี้ยังคงอยู่ในเมืองหินเมืองอัสวานโดยหากเสาโอเบลิสต้นนี้สร้างเสร็จสมบูรณ์มันจะมีน้ำหนักมากถึง 1,168 ตันและสูงประมาณ42 เมตรซึ่งจะทำให้มันกลายเป็นเสาโอเบลิสอียิปต์โบราณที่สูงที่สุดในโลกทันทีแต่ความน่าอัศจรรย์นี้ได้ทิ้งปริศนาทางวิศวกรรมที่คนรุ่นหลังยังคงตั้งคำถามว่าคนโบราณตัดหินแกรนิตแกร่งหนักกว่า1,000 ตันออกจากหน้าผาได้อย่างไรโดยปราศจากเครื่องมือเหล็ก 2. รุชเอลฮีรีรุชเอลฮีรีหรือที่บางคนขนานนามว่าวงล้อแห่งพูดผีคือหนึ่งในโบราณสถานลึกลับและน่าพิศวงที่สุดในอิสราเอลโครงสร้างหินรูปวงกลมซ้อนกันอันลึกลับนี้มีอายุเก่าแก่ถึง 5,000 ปีมันถูกสร้างขึ้นจากหินจำนวนมหาศาลราว 42,000 ก้อนแผ่ขยายอาณาเขตด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างกว่า150 เมตรโดยมีเนินดินและหินสูงราว 4.6 เมตรตั้งตระหง่านอยู่ตรงใจกลางเดิมทีนักโบราณคดีตั้งสมมติฐานว่าที่นี่อาจจะเคยเป็นหอดูดาวยุคสำริดทว่าจากการศึกษาล่าสุดกลับพบว่าแนวหินบางส่วนได้เคลื่อนตัวออกจากตำแหน่งเดิมตามการขยับตัวของเปลือกโลกทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องกลับมาทบทวนทฤษฎีนี้ใหม่อีกครั้งนำไปสู่การค้นคว้าวิจัยครั้งใหม่เพื่อไขปริศนาการมีอยู่ของมันพร้อมเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆว่าแท้จริงแล้ววงล้อหินมหึมาแห่งนี้อาจจะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแหล่งที่อยู่อาศัยหรือสุสานฝังศพของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์กันแน่ 3. เส้นซาจามาเส้นซาจามาเครือข่ายเส้นตรงปริศนาจำนวนหลายพันเส้นที่ตัดกันไปมากลางทะเลทรายของประเทศโบลิเวียคือผลงานศิลปะบนดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยการครอบคลุมพื้นที่ขนาดมหึมาถึง 22,525 ตารางกิโลเมตรซึ่งใหญ่กว่าลายเส้นนัสกาในประเทศเปรูถึง15 เท่าและหากนำความยาวของทุกเส้นมาร้อยเรียงต่อกันจะมีความยาวรวมกันถึง 16,000 กิโลเมตรทว่านักโบราณคดีคาดว่าเส้นสายมหึมาเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวแต่มันคือภูมิปัญญาโบราณที่ใช้เป็นเส้นทางนำทางผู้คนไปสู่แหล่งน้ำมันจำกัดกลางทะเลทรายหรือเชื่อมต่อไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์และศาสนสถานที่ตั้งอยู่ตามจุดตัดต่างๆปัจจุบันนักวิจัยกำลังเร่งศึกษาและจัดทำแผนที่ดิจิทัลของลายเส้นซาจามาอย่างละเอียดโดยมีเป้าหมายสำคัญเพื่อปกป้องภูมิทัศน์อันศักดิ์สิทธิ์นี้จากการกัดเซาะตามธรรมชาติและเพื่อไขปริศนาให้สำเร็จว่าใครคือผู้สร้างเครือข่ายเส้นตรงที่ยาวที่สุดในโลกแห่งนี้ขึ้นมาและสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ใด 4. หินคอสโนหินคอสโนแห่งสกอตแลนด์ลายหินทรายขนาดใหญ่ด้วยพื้นที่กว่า100ตารางเมตรคือหนึ่งในโบราณสถานยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยร่องรอยปริศนาของศิลปะคัพแอนด์ริงลวดลายหลุมกลมตื้นล้อมด้วยวงแหวนซ้อนกันอายุเก่าแก่ถึง 5,000 ปีซึ่งนักโบราณคดีคาดว่านี่อาจจะเป็นภาษาสัญลักษณ์ของชุมชนยุคหินใหม่หรือยุคสำริดที่ใช้สื่อสารกันสิ่งที่ทำให้ลานหินแห่งนี้กลายเป็นเรื่องราวเล่าขานก็คือการที่มันเคยถูกฝังกลบอยู่ใต้ดิน
ยาวนานตั้งแต่ปี 1965 เพื่อปกป้องภาพสลักจากการถูกทำลายโดยกลุ่มคนมือบอลก่อนจะถูกขุดขึ้นมาศึกษาอีกครั้งในปี 2016 ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ทำให้นักวิจัยบางกลุ่มเชื่อว่าภาพสลักเหล่านี้อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือคำนวณและทำนายการเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคารวมถึงเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมเพื่อเฉลิมฉลองทว่าในปัจจุบันความหมายที่แท้จริงของหินคอสโนยังคงถูกตีความไปอย่างกว้างขวางเพราะการไร้ซึ่งบันทึกหรือคำอธิบายใดๆจากผู้สร้างได้ทิ้งให้ลานหินทรายมหึมาแห่งนี้กลายเป็นหนึ่งในลวดลายปริศนาของมนุษย์โบราณที่ยังคงรอคอยการถอดรหัสมาจนถึงทุกวันนี้ 5. ติยาแหล่งโบราณคดีสำคัญแห่งเอธิโอเปียและมรดกโลกยูเนสโกอันทรงคุณค่าคือพื้นที่ศูนย์รวมของโบราณสถาน36แห่งด้วยความโดดเด่นอยู่ที่กลุ่มเสาหินตั้งจำนวน32ต้นที่สลักสลาวลวดลายสัญลักษณ์ปริศนาต่างๆเอาไว้ทั่วทั้งแท่งหินซึ่งสัญลักษณ์ส่วนใหญ่ยังคงยากต่อการถอดรหัสเช่นรูปดาบภาพใบหน้ามนุษย์และสัญลักษณ์อื่นๆที่เชื่อกันว่าเกี่ยวข้องกับยุคสมัยโบราณแม้จะมีการพยายามศึกษาอย่างต่อเนื่องทว่าทั้งที่มาและวัฒนธรรมของผู้สร้างรวมถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของการสลักเสาหินเหล่านี้ก็ยังคงไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดมีเพียงข้อสันนิษฐานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในปัจจุบันว่าติยาน่าจะเคยถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีฝังศพของคนโบราณเนื่องจากมีการขุดพบหลุมศพของมนุษย์กระจายตัวอยู่โดยรอบบริเวณพื้นที่แห่งนี้ 6. อนุสาวรีย์หินแห่งหุบเขาบาดาอนุสาวรีย์หินแห่งหุบเขาบาดาแหล่งปฏิมากรรมหินลึกลับแห่งจังหวัดสุลาเวสีประเทศอินโดนีเซียคือหนึ่งในปริศนาทางโบราณคดีที่น่าพิศวงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอกลักษณ์อันโดดเด่นของกลุ่มหินโบราณขนาดใหญ่นี้คือรูปสลักหินหน้าตาแปลกประหลาดมีทั้งลักษณะเป็นมนุษย์ตัวโตดวงตากลมโตเด่นชัดโดยมีคิ้วและจมูกแกะสลักเชื่อมกันเป็นเส้นเดียวบางชิ้นถูกสร้างขึ้นโดยไม่มีปากไม่มีขาหรือบางชิ้นกลับมีการสลักสัญลักษณ์ระบุเพศไว้อย่างชัดเจนปัจจุบันนักโบราณคดียังคงไม่สามารถหาข้อสรุปที่แน่ชัดได้ทั้งในเรื่องของต้นกำเนิดตัวตนของผู้สร้างและวัตถุประสงค์ในการแกะสลักรวมถึงอายุที่แท้จริงของหินเหล่านี้มีเพียงข้อสันนิษฐานจากนักวิจัยบางกลุ่มที่คาดว่าแท่งหินลึกลับเหล่านี้น่าจะถูกแกะสลักขึ้นเมื่อราว 5,000 ปีก่อนโดยฝีมือของกลุ่มผู้อพยพยุคโบราณที่ย้ายถิ่นฐานมาจากจีนทางตอนใต้หรือไต้หวันก่อนจะกระจายตัวลงมาตามเกาะแก่งต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงเกาะสุลาเวสีแห่งนี้ด้วย 7. หินสลักรูปกวางแห่งมองโกเลียหินรูปกวางสิ่งก่อสร้างทางจิตวิญญาณอันทรงคุณค่าแห่งมองโกเลียที่มีอายุย้อนไปราวกว่า 3,000 ปีแท่งหินลึกลับเหล่านี้ถูกแกะสลักรูปกวางเรนเดียร์หรือกวางสตาร์กสูงได้ถึง 4 เมตรและถูกปักลงบนดินอย่างโดดเด่นทั้งในลักษณะหินตั้งเดี่ยวและรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ณบริเวณลาดเขาคังไกโดยนักโบราณคดีเชื่อว่าหินกวางเป็นอนุสรณ์สถานทางจิตวิญญาณที่ใช้ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์หรือพิธีศพของผู้นำทัพเนื่องจากการขุดค้นมักจะพบหินกวางเหล่านี้ตั้งอยู่รวมกับเนินดินฝังศพขนาดใหญ่รวมถึงแท่นบูชาและซากโครงกระดูกม้าปัจจุบันมีการค้นพบหินรูปกวางราว 1,500 ชิ้นกระจายตัวอยู่ทั่วทุ่งหญ้าสเต็ปแห่งยูเรเชียและมากกว่า 80% ถูกพบในมองโกเลียซึ่งถือเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของอัจฉริยภาพทางศิลปะของกลุ่มชาติพันธุ์ยูเรเชียเร่ร่อนในยุคสำริดตอนปลายที่เลือนหายไปจึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก 8. วงกลมหินแห่งเซเนกัมเบียมีการรวมตัวกันของกลุ่มหินมากกว่า 1,000 แห่งทอดยาวไประยะทางกว่า 350 กิโลเมตรเลียบแม่น้ำทางตะวันตกสุดของทวีปแอฟริกาตะวันตกในประเทศเซเนกัลและแกมเบียหินเหล่านี้เรียกว่าวงกลมหินแห่งเซเนกัมเบียมรดกโลกอันน่าทึ่งแห่งแอฟริกาตะวันตกความน่าอัศจรรย์ของวงกลมหินเหล่านี้คือการแกะสลักอย่างประณีตจนกลายเป็นเสาหินทรงกระบอกและทรงหลายเหลี่ยมที่มีรูปร่างแทบจะเหมือนกันทุกประการโดยเสาหินแต่ละแท่งมีความสูงเฉลี่ยถึง 2 เมตรและมีน้ำหนักมหาศาลมากถึง 7 ตันซึ่งวงกลมแต่ละวงจะประกอบไปด้วยเสาหินปักล้อมรอบตั้งแต่ 8 ถึง 14 แห่งแผ่ขยายเป็นวงกว้างด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 4 ถึง 6 เมตร
ผลจากการตรวจอายุโบราณวัตถุพบว่าวงกลมหินแห่งเซเนกัมเบียมีอายุยาวนานและมีการใช้งานมาอย่างสืบเนื่องตั้งแต่ศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลจนถึงคริสตวรรษที่ 16 ยืนยันถึงการเป็นที่ตั้งของสังคมโบราณที่เคยเจริญรุ่งเรืองมีความมั่งคั่งและมีการจัดระเบียบชุมชนในระดับสูงยาวนานกว่า 1,500 ปีก่อนจะเลือนหายไปตามกาลเวลาและจากหลักฐานทางโบราณคดีชี้ชัดว่าพื้นที่แห่งนี้เคยถูกใช้เป็นสุสานโบราณทว่าตัวตนที่แท้จริงของผู้สร้างรวมถึงเทคนิคการตัดและเคลื่อนย้ายหินหนักหลายตันเหล่านั้นยังคงเป็นปริศนา 9. โถงกษัตริย์อาเธอร์โถงกษัตริย์อาเธอร์อนุสรณ์สถานรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันลึกลับบนทุ่งราบแห่งคอนวอลประเทศอังกฤษที่มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ 5,000 ถึง 5,500 ปีความพิเศษที่ทำให้นักโบราณคดีทั่วโลกตื่นตัวคือไม่เคยพบสิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะเช่นนี้เลยทั้งในสหราชอาณาจักรหรือในพื้นที่ห่างออกไปตัวสถานที่เป็นคันดินและคันหินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง 49 เมตรยาว 21 เมตรด้านในมีพบหินตั้งปักเรียงรายอยู่ 56 แท่งสูงถึง 1.8 เมตรการไร้ซึ่งโบราณสถานมาเปรียบเทียบยิ่งทำให้วัตถุประสงค์ดั้งเดิมของการสร้างโถงหินแห่งนี้เลือนลางมีเพียงข้อสันนิษฐานกว้างๆว่าอาจจะเป็นสถานที่นัดพบของชุมชนเพื่อประกอบพิธีกรรมสำคัญสำหรับชื่อโถงกษัตริย์อาเธอร์นั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับกษัตริย์อาเธอร์ในตำนานแต่ชื่อนี้ถูกตั้งขึ้นในยุคกลางซึ่งเป็นยุคที่ผู้คนในท้องถิ่นมักจะนำชื่อของบุคคลในตำนานมาโยงกับสิ่งก่อสร้างโบราณที่ไม่รู้ที่มาที่ไป 10. วงหินปริศนาแห่งโมร็อกโกเอ็มโซราหรือที่มักจะถูกเรียกขานว่าเป็นวงหินปริศนาแห่งโมร็อกโกคือหนึ่งในโบราณสถานหินใหญ่ที่โดดเด่นที่สุดในภูมิภาคแอฟริกาเหนือโครงสร้างลึกลับนี้แผ่ขยายอาณาเขตด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 54 เมตรประกอบด้วยเสาหินจำนวน 167 แท่งปักเรียงรายล้อมรอบเนินดินตรงใจกลางโดยเสาต้นที่สูงที่สุดมีความสูงถึง 5 เมตรซึ่งนักโบราณคดีคาดว่าน่าจะมีอายุเก่าแก่ย้อนไปราวศตวรรษที่ 4 ถึง 3 ก่อนคริสตกาลเอ็มโซรามักจะถูกผูกโยงเข้ากับตำนานกรีกโรมันโดยเชื่อกันว่าเป็นหลุมฝังศพของยักษ์แอนเทียสทว่าทางโบราณคดีวิจัยคาดว่าเอ็มโซราน่าจะถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานของกษัตริย์หรือผู้นำเผ่าทรงอำนาจในสังคมแอฟริกาเหนือโบราณหรืออาจจะเป็นสถานที่ที่ใช้สังเกตการทางดาราศาสตร์ของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบยังคงมีอยู่จำกัดจนทำให้วงหินมหึมาแห่งนี้กลายเป็นพื้นที่ปริศนาที่คนรุ่นหลังต่างพากันแต่งแต้มเรื่องเล่าและตำนานลึกลับเติมลงไปอย่างไม่รู้จบ CBD Daily Oil มีส่วนประกอบหลักจากสารสกัด CBD น้ำมัน MCT และวิตามิน E ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวลแนะนำให้ใช้ครั้งละ1มิลลิลิตรครับโดยหยดใต้ลิ้นหรือผสมกับเครื่องดื่มจะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้นผู้ใช้หลายท่านพบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลก่อนนอนลดลงทำให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ